โครงการก่อสร้างขยายทางเป็น4ช่องจราจรดังกล่าวอาจจะมีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมวิถีชุมชนหรือส่วนได้ส่วนเสียอื่นใดในพื้นที่บริเวณก่อสร้างแล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนในท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมทั้งภาคราชการภาคเอกชนภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารและให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์แก่โครงการกรมทางหลวงตระหนักถึงความสำคัญของการเผยแพร่ข้อมูลและการมีส่วนร่วมภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องในการแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆที่เป็นประโยชน์เพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุงทางหลวงผ่านย่านชุมชนในแบบนี้ให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่มากยิ่งขึ้นจึงได้มีการจัดการประชุมการมีส่วนร่วมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในครั้งนี้ปัจจุบันได้ประชุมแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประหลัดจังหวัดนครราชสีมากล่าวเปิดการประชุมและการมีส่วนร่วมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนต่อการดำเนินการโครงการนี้ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาดร.วินัย คงประดิษฐ์ได้มอบหมายให้ผมนายประภาส ทรัพย์จังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในการเปิดการประชุมการมีส่วนร่วมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในการที่จะมีโครงการที่จะขยายถนนเป็น4 ช่องจราจรในสายคิวคุยซึ่งผมก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าผมก็เป็นนายอำเภอที่คิวมาก่อนแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาพบกับท่านทั้งหลายในวันนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้มาร่วมประชุมกันกับท่านในการที่จะสร้างความเจริญให้กับอำเภอสีคิ้วซึ่งก็เป็นเรื่องดีครับเพราะว่าถนนสายนี้พวกเราก็มองข้ามมาอยู่แล้วตั้งแต่ผมก็อยู่สีคิ้ว3 รอบเป็นตัวหลักผู้โส2 รอบเป็นในเมือง10 รอบเนี่ยก็จะเห็นว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยความเจริญต่างๆขยายตัวขึ้นไปมากถนนบนทางอะไรต่างๆก็ต้องได้รับการพัฒนาให้มีความกว้างขวางขึ้นเพื่อที่จะรองรับในเรื่องของยานพาหนะต่างๆเพื่อให้การเดินทางหรือการขนส่งจะได้เป็นครอบครัวยิ่งขึ้นก็มีหลายสายครับที่ก็ยังทับแค่เราก็ทราบกันดีซึ่งในอนาคตก็มั่นใจว่าจะต้องมีการขยายถนนเพื่อที่จะรองรับปริมาณของรถที่จะสัญจรไปมาเพราะในทุกวันนี้ไม่ใช่เฉพาะสีคิ้วครับไปที่ไหนรถก็ติดอย่างในเมืองเนี่ยติดทุกวันนะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นติดเสาร์อาทิตย์ติดบางทีผมบอกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องกลับรถเลยครับกลับรถกลับเข้าบ้านไม่ไปตรงก็ไปได้จริงเพราะว่าปริมาณรถเนี่ยมันมีจำนวนมากแล้วก็คนที่จะออกมาทำภารกิจอะไรต่างๆมีเยอะแยะมากเพราะในความจำเป็นของเรื่องของถนนบนทางมันก็มีเพิ่มมากการขยายถนนเนี่ยให้ทันกับจำนวนปริมาณรถที่เพิ่มขึ้นนั้นก็เป็นภาระหนักของทางกรมทางหลวงเนี่ยแล้วก็หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องในการที่จะขยายพื้นผิวจราจรขึ้นมาก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วตอนนี้รัฐบาลก็มีโครงการใหญ่ให้กับโปรเจกต์ที่เราก็สร้างนะครับว่าจะมีการสร้างถนนมอเตอร์เวย์เราเรียกกันแบบสั้นๆก็เลย
บางปะอินมาลงที่โคราชก็ผ่านสีคิ้วบ้านเราทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้มีช่องทางในการเดินทางเพิ่มมากเพื่อให้เพียงพอกับปริมาณรถที่เดินทางในเส้นมิตรภาพทุกวันนี้เราก็เห็นว่ามากมายยิ่งเทศกาลก็พูดถึงครับหรือว่าเป็นวิกฤตในการเดินทางเลยเพราะฉะนั้นในโครงการใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นมอเตอร์เวย์หรือรถไฟความเร็วสูงหรือรถไฟรางคู่ที่ทางสีคิ้วเราก็มีป้ายเลยขึ้นมาก็ล้วนแล้วแต่เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มในช่องทางต่างๆที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ในการเดินทางแล้วก็ขนส่งอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะถ้าไม่ทำเนี่ยมันทำไม่ไหวแล้วต่อไปในปี58เราก็จะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนตรงนั้นการหลั่งไหลการเดินทางต่างๆของผู้คนก็จะมากเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่านั้นก็เป็นสิ่งจำเป็นทั้งสิ้นนะครับที่ไม่ว่าจะเส้นไหนสายไหนถ้าเรามีโอกาสก็ควรจะทำแล้วที่สำคัญมากก็คือเรื่องงบประมาณไม่เพียงพออย่างแน่นอนรัฐบาลก็หาช่องทางที่จะหางบประมาณมาเพื่อที่จะขยายในเรื่องของถนนทางเส้นทางการคมนาคมทั้งหมดนะครับให้มีความสะดวกรวดเร็วแล้วผมก็ได้ทราบว่าถนนสาย201คือสีคิ้วไปด่านขุนทดเนี่ยพอตอนนี้ก็โครงการก็จะมาลงแล้วซึ่งเราก็รอกันมานานถ้าเราได้ขยายถนนเส้นนี้การเดินทางก็จะยิ่งสะดวกมากอุบัติเหตุก็จะลดน้อยเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งจำเป็นที่พวกเราต้องช่วยกันอย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าโครงการเล็กใหญ่วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของการขยายถนนสีคิ้วหนองรีก็ไม่มากแค่2 กิโลกว่า2.4 หรือ1 กิโลก็จำเป็นที่จะต้องทบทวนท่านทั้งหลายนะครับได้มาร่วมประชุมกันเพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นเพราะการทำงานใดๆที่มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญก็จะต้องมารับฟังความคิดเห็นให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนอย่างตรงไปตรงมาว่าจะทำอะไรโครงการอะไรเป็นแบบไหนจะมีผลกระทบอะไรต่างๆเกิดขึ้นบ้างเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลแล้วก็รับฟังความคิดเห็นเพื่อที่จะไปปรับปรุงโครงการให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนอันนี้ต้องทำนะครับทุกโครงการที่มันเกี่ยวข้องกับประชาชนซึ่งวันนี้ก็คือการที่เราต้องมารับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนดังนั้นเวทีนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับว่าท่านจะมีความคิดเห็นอย่างไรมีความต้องการอย่างไรเพื่อที่จะให้ทางกรมทางหลวงเนี่ยได้ไปปรับปรุงหรือแก้ไขในส่วนที่คิดว่ายังไม่ได้ประโยชน์สูงกับพี่น้องประชาชนตรงนี้เป็นสำคัญนะครับเป็นการสื่อสาร2 ทางระหว่างหน่วยงานราชการกับพี่น้องประชาชนผู้นำในพื้นที่ให้เข้าใจตรงกันแล้วก็ได้รับประโยชน์สูงสุดในการทำงานตามโครงการนี้เพราะว่าทุกโครงการใช้งบประมาณของแผ่นดินเพราะฉะนั้นการที่จะใช้เงินของแผ่นดินเนี่ยเงินหลวงเนี่ยก็ต้องได้ประโยชน์คุ้มค่านะครับที่ต้องประโยชน์ได้ประโยชน์มากที่สุดก็เป็นโครงการที่ควรจะทำนะครับก็ฝากไว้ท่านทั้งหลายนะครับว่าขอให้ท่านได้ใช้ประโยชน์จากการประชุมในวันนี้ได้แสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ได้ช่วยกันในการที่จะทำโครงการนี้ให้สำเร็จรุ่งเรืองไปด้วยดีต้องขอบคุณทางกรมทางหลวงนะครับในนามของจังหวัดนครราชสีมานะครับในนามของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสีคิ้วชาวโคราชที่ทางกรมทางหลวงเนี่ยจะได้มาดำเนินการโครงการนี้เพื่อเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับก็คิดว่าอันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
แล้วผมขอเปิดการประชุมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการสร้างขยายทางเป็น4 ช่องจราจรแล้วก็ปรับปรุงทางหลวงผ่านย่านชุมชนสายสีคิ้วหนองลีนะครับก็ขอให้โครงการนี้สำเร็จรุ่งเรืองดีครับท่านครับวันนี้ก็จากรูปแบบที่ผมพิจารณาที่จะนำมาเนี่ยก็เดี๋ยวจะมานำเสนออีกทีว่ารูปแบบที่จะก่อสร้างส่วนใหญ่จะทำรูปแบบจะเอาขนาดไหนแล้วก็ขึ้นตรงไหนโดยที่มีผลกระทบกับ2 ข้างทางน้อยที่สุดนะครับวันนี้ทางแขวงก็ได้เตรียมข้อมูลที่เตรียมทีมงานมามีรองผู้ในการแขวงการทางนะครับแล้วก็โหมดการทางแล้วก็เจ้าหน้าที่ในสังกัดนะครับก็พร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของทุกท่านนะครับก็ยินดีที่จะนำไปพิจารณาซึ่งรูปแบบการก่อสร้างของหลวงหมายเลข2434นะครับก็จะเป็นการขยายเป็น4 ช่องจราจรเกาะสีนะครับซึ่งจุดที่ดำเนินการก็จะมีตรงทางเข้าทางแยกนะครับช่วยกันพิจารณานิดนึงว่ารูปแบบเกาะสีเนี่ยมันรูปแบบถนนเนี่ยเป็นแบบ4 เลนก็เรียก4 เลนประหยัดนะครับคือไม่มีเกาะกลางเพราะฉะนั้นการขับรถอาจจะมีถ้าไม่รักษากฎกันอาจจะมีปัญหาเรื่องการชนกันปัญหาที่เกิดนะคะในเรื่องของถนน4 เลนนะคะที่จะมีการได้รับงบประมาณครั้งนี้นะคะในเรื่องของปัญหาก็คงจะเป็นในเรื่องของรถพ่วงขนาดใหญ่ที่จะต้องมีการเลี้ยวนะคะเนื่องจากว่าของเรามีโรงงานเยอะเลี้ยวเข้าโรงงานนะคะเพราะฉะนั้นแล้วดูจากแผนที่นะคะหรือแบบที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะไม่มีในเรื่องของทางเบี่ยงที่จะเลี้ยวเข้าโรงงานเลยคือเหมือนผู้ขับขี่จะต้องใช้ฝีมือนะคะที่จะเลี้ยวเข้าเองโดยการตัดสินใจนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะก็เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนทางแยกของบ้านหางนะคะที่จะต้องมีการขอไฟนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจุดใหญ่ๆหลักสำคัญที่เกิดอุบัติเหตุ1เลี้ยวเข้าโรงงานคอนโดดักรถพ่วงขนาดใหญ่สัญญาณไฟเลี้ยวเนี่ยมองไม่ค่อยจะเห็นรถที่ตามมาด้านหลังมักจะชนท้ายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องขอฝากท่านในเรื่องของทางเบี่ยงนะคะที่จะยูเทิร์นกลับรถหรือจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าโรงงานนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะตรงช่วง3 แยกนะคะเมื่อสักครู่ที่ได้พูดนะคะก็คงจะเป็นในการเลี้ยวเหมือนกันนะคะถ้าทำ4 เลนเนี่ยก็อยากจะมีทางเบี่ยงที่จะให้รถพ่วงเนี่ยได้เลี้ยวขวาเพื่อที่จะวิ่งสีคิ้วนอนบ้านนะคะแล้วก็เพิ่มในเรื่องของไฟนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะแล้วก็การสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ส่วนใหญ่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะคะโครงการนี้นะคะก็ได้มีการติดต่อประสานงานทางคณะท่านประเสริฐจันทรลุงทองมาโดยตลอดนะคะพอดีท่านก็ได้ทำงานอยู่ในช่วงของเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านด้วยนะคะที่ท่านได้เห็นถึงความสำคัญตรงนี้ด้วยนะคะว่าเขตพื้นที่ของเราเนี่ยเป็นเขตอุตสาหกรรมที่มีการเจริญเติบโตแล้วก็ขยายมากขึ้นเพื่อที่จะรองรับในมอเตอร์เวย์นะคะวันข้างหน้าที่จะมีมาถึงด้วยนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านในฐานะที่เป็นผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะคะในเขตหนองลีแล้วก็อำเภอสีคิ้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากนะคะในเรื่องของไฟแล้วก็ทางเบี่ยงที่จะเลี้ยวถ้าเป็นไปได้3 แยกถ้ามีไฟเขียวไฟแดงได้ยิ่งจะดีนะคะนั้นก็ขอฝากในเรื่องของท่อระบายน้ำเดี๋ยวเราต้องประสานกันใหม่ต้องหาจุดลงนะคะเพราะพื้นที่แถวนั้นจะไม่มีในเรื่องของบ่อสาธารณะเมื่อกี้ท่านนายกปรีชานะคะนายกเทศมนตรีเมืองนะคะก็บอกว่าบึงรับไม่ไหวแล้วจริงๆเมื่อ2 วันก่อนฝนตกน้ำเต็มบึงหมดแล้วนะคะนั้นอาจจะมีในเรื่องของช่วงสะพานด่านนะคะคลองลำตะคองเดี๋ยวเราลงไปดูระยะทางดูว่ามันพอจะไหวไหมนะคะก็ขอบพระคุณนะคะไว้ให้มีขอบคุณส่วนของแฝงเนี่ยก็สำนักงานที่แบบจะประสานกับโครงการมอเตอร์เวย์นะครับที่กรมให้นะครับว่าคือเรามีโครงการนี้เราต้องแจ้งไปยังกรมว่า
มีแนวมอเตอร์เวย์ผ่านก็จะมีการหารือกับพวกแบบมอเตอร์เวย์แล้วก็วางโครงการกันนะครับเพื่อสอดคล้องกัน